ในทุกความขัดแย้งในทุกรอยร้าวระหว่างชาติหากเราสืบค้นย้อนกลับไปให้ลึกพอเรามักจะพบกับเรื่องเล่าหนึ่งที่เป็นดั่งบาดแผลแรกเป็นปฐมบทแห่งความไม่ไว้วางใจและเป็นต้นกำเนิดของความเกลียดชังที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างไทยและกัมพูชาเรื่องเล่านั้นคือตำนานของพระโคและพระแก้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าประลำประหลาดแต่คือเรื่องราวที่ถูกตอกย้ำและทำให้เป็นจริงผ่านตำราประวัติศาสตร์ที่ชาวกัมพูชาศึกษาเล่าเรียนกันมันไม่ได้ล่องลอยอยู่ในอากาศแต่มันถูกจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะมาผ่าตัดตำนานที่เจ็บปวดที่สุดเพื่อถอดรหัสว่าเรื่องราวนี้คือบันทึกประวัติศาสตร์คือภาพสะท้อนของบาดแผลหรือคืออาวุธที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างความแตกแยกเพื่อที่จะเข้าใจความขัดแย้งในปัจจุบันเราต้องย้อนกลับไปรับฟังเรื่องราวในมุมมองของพวกเขาเรื่องราวที่ปรากฏอย่างชัดเจนในหนังสือประวัติศาสตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งของกัมพูชานั่นคือประวัติศาสตร์เขมรหรือประวัติศาสตราคแมร์ที่เขียนโดยนักประวัติศาสตร์ชาตินิยมตรึงเงียและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นแนวคิดนี้ได้ถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่ผ่านแบบเรียนประวัติศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาที่จัดทำโดยกระทรวงศึกษาธิการของกัมพูชาโดยตรงและนี่คือเรื่องราวที่ถูกสอนและปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยเมืองละแวกนักกระท่อมเล็กๆของชาวนาคู่หนึ่งภรรยาผู้กำลังตั้งครรภ์ได้พลัดตกจากต้นมะม่วงจนเสียชีวิตแต่ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดทารกในครรภ์ของเธอกลับรอดชีวิตเกิดมาเป็นพี่น้องสองคนพระโคผู้พี่ซึ่งเป็นวัวและพระแก้วผู้น้องซึ่งเป็นคนพระโคผู้พี่รักและเลี้ยงดูน้องชายด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดาท่านจะเคี้ยวหญ้าแล้วเสกออกมาเป็นอาหารเลิศรสและสิ่งของมีค่าต่างๆให้กับพระแก้วในท้องของพระโคคือคลังสมบัติและสรรพวิชาที่ไม่มีวันหมดสิ้นแต่เมื่อกิตติศัพท์นี้ล่วงรู้ไปถึงหูชาวบ้านความโลภก็เข้าครอบงำพวกเขาต้องการจะฆ่าพระโคเพื่อเอาทรัพย์สินในท้องสองพี่น้องจึงต้องหลบหนีจนในที่สุดโชคชะตาก็นำพาให้พระแก้วได้เป็นถึงพระราชบุตรเขยของกษัตริย์ผู้ครองเมืองละแวกแต่ชื่อเสียงของพระโคพระแก้วนั้นโด่งดังเกินไปมันได้เดินทางข้ามพรมแดนไปจนถึงกรุงศรีอยุธยาพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเมื่อได้ทราบถึงความมหัศจรรย์นี้ก็ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้พระโคพระแก้วมาไว้ในพระนครพระองค์จึงได้ส่งทูตมายังเมืองละแวกเพื่อท้าประลองชิงบ้านชิงเมืองโดยมีเป้าหมายที่แท้จริงคือการชิงเอาสองพี่น้องศักดิ์สิทธิ์การประลองเกิดขึ้น3 ครั้งโดยมีพระโคเป็นตัวแทนของเมืองละแวกครั้งแรกเป็นการชนไก่พระโคก็เอาชนะไปได้ครั้งที่2เป็นการชนช้างพระโคก็ยังคงได้รับชัยชนะแต่ในการประลองครั้งสุดท้ายคือการชนวัวพระโคผู้มีญาณวิเศษรู้ดีว่าตนไม่สามารถเอาชนะโคยนต์อันทรงอานุภาพของกรุงศรีอยุธยาได้ท่านจึงได้วางอุบายสุดท้ายเพื่อหลบหนีโดยบอกกับพระแก้วและนางเผาว่าหากพี่หมอบลงครบ3 ครั้งให้เจ้าทั้งสองรีบมาจับหางของพี่ไว้แล้วเราจะเหาะหนีขึ้นไปบนฟ้าด้วยกันในสนามประลองพระโคพ่ายแพ้และหมอบลงตามแผนแต่ด้วยความชุลมุนวุ่นวายพระแก้วและนางเผาเข้ามาจับหางของพระโคไว้ไม่ทันการแม้พระโคจะสามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้แต่ก็สายเกินไปกองทัพสยามได้ยกทัพเข้าติดตามนางเผาได้พลัดตกลงมาสิ้นใจส่วนพระโคและพระแก้วก็ถูกจับตัวได้ในที่สุดและนั่นคือวินาทีที่เมืองละแวกต้องสิ้นสุดลงพระโคและพระแก้วถูกจับตัวไปยังกรุงศรีอยุธยาและตำราประวัติศาสตร์ของพวกเขาได้สรุปโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไว้อย่างเจ็บปวดว่าอันเป็นเหตุให้สรรพวิทยาทั้งปวงที่อยู่ในท้องพระโคถูกนำมาไว้ยังเมืองไทยและเขมรก็เสื่อมลงจนถึงปัจจุบันการนำเรื่องเล่าที่มาจากราชพงศาวดารกรุงกัมพูชามาบรรจุไว้ในแบบเรียนได้เปลี่ยนตำนานให้เป็นประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ในความรู้สึกของคนทั้งชาติ
และได้สร้างจำเลยที่ชัดเจนที่สุดขึ้นมา นั่นคือสยาม เรื่องเล่านี้ช่างทรงพลัง แต่ในโลกแห่งการถอดรหัส เราไม่สามารถรับฟังความข้างเดียวได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาตั้งคำถามกับตำนาน และค้นหาความจริงที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามที่ 1. รูปปั้น พระโค พระแก้ว มีอยู่จริงหรือไม่ เมื่อเราพลิกดูพงศาวดารของฝ่ายไทย เราจะพบว่ามีการบันทึกถึงการตีกรุงละแวก และการกวาดต้อนผู้คนไว้อย่างละเอียด โดยเฉพาะการนำตัว พระศรีสุพรรณมาธิราช พระอนุชาของกษัตริย์กัมพูชา พร้อมทั้งขุนนาง ช่างฝีมือ และนางละครในจำนวนมากกลับมาด้วย แต่ที่น่าสนใจคือพงศาวดารไทยส่วนใหญ่กลับไม่ได้กล่าวถึงการนำรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อ พระโค พระแก้ว กลับมาด้วยอย่างจำเพาะเจาะจง และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถชี้ชัดได้ว่า รูปปั้นดังกล่าวถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ หรือวัดแห่งใดในประเทศไทย หลักฐานทางกายภาพที่ใช้ยืนยันการมีอยู่ของพระโค พระแก้วนั้นจึงแทบจะเป็นศูนย์คำถามที่ 2. การสูญเสียภูมิปัญญาเกิดขึ้นเพราะถูกขโมยจริงหรือ นักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีได้ชี้ให้เห็นว่า ความเสื่อมถอยของอาณาจักรขอมนั้นมีปัจจัยที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งคือการเปลี่ยนศาสนา จากฮินดู มหายานที่เน้นการสร้างเทวสถานขนาดใหญ่ มาเป็นพุทธเถรวาทที่เน้นความเรียบง่ายทำให้ความจำเป็นในการสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่หมดไป ภูมิปัญญาด้านสถาปัตยกรรมจึงค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้าของโลกที่เปลี่ยนจากทางบกมาเป็นทางทะเล ภัยธรรมชาติเช่น ภัยแล้งครั้งใหญ่ และความขัดแย้งภายในราชสำนักเอง ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากคือสาเหตุที่แท้จริงของความเสื่อมคำถามที่ 3. สยามรุ่งเรืองขึ้นเพราะขโมยจริงหรือ เราต้องยอมรับความจริงที่ว่า สยามได้ประโยชน์อย่างมหาศาลจากการกวาดต้อนคนที่มีความรู้ความสามารถจากละแวก โดยเฉพาะศิลปินและช่างฝีมือ ซึ่งช่วยให้ศิลปะในราชสำนักอยุธยามีความรุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก แต่เราต้องไม่ลืมว่า สยามเองก็มีรากฐานทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของตนเองที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว การดูดซับวัฒนธรรมขอมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการไม่ใช่ทั้งหมด ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานจึงซับซ้อนกว่าเรื่องเล่าขาวดำของผู้ขโมยกับผู้ถูกขโมยอย่างสิ้นเชิง แล้วถ้าตำนานนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร นี่คือจุดที่เราต้องถอดรหัสจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง ทฤษฎีที่ 1. นิทานสาเหตุเพื่อเยียวยาบาดแผล ลองจินตนาการว่าคุณเป็นคนในชาติที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาค แต่กลับต้องตกตามลงอย่างไม่น่าเชื่อคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราย่อมเป็นคำถามที่เจ็บปวดตำนานพระโคพระแก้วได้มอบคำตอบที่ง่ายให้กับคำถามที่ซับซ้อนนี้การบอกว่าเราเสื่อมลงเพราะถูกขโมยภูมิปัญญามันเจ็บปวดน้อยกว่าการยอมรับความจริงที่ว่าเราเสื่อมลงเพราะความผิดพลาดและความอ่อนแอของบรรพบุรุษเราเองตำนานจึงทำหน้าที่เป็นยาแก้ปวดทางประวัติศาสตร์ที่ช่วยเยียวยาบาดแผลและความภาคภูมิใจที่แตกสลายทฤษฎีที่ 2. การสร้างแพะรับบาปมนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะหาแพะรับบาปเมื่อต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเพื่อให้สามารถจัดการกับความโกรธและความสับสนได้ตำนานนี้ได้สร้างแพะรับบาปที่ชัดเจนที่สุดขึ้นมานั่นคือสยามการมีผู้ร้ายที่จับต้องได้ทำให้ง่ายต่อการรวมกลุ่มและสร้างความเป็นปึกแผ่นในชาติโดยมีความเกลียดชังต่อศัตรูร่วมเป็นตัวเชื่อมทฤษฎีที่ 3. เครื่องมือทางการเมืองและนี่อาจเป็นเหตุผลที่อันตรายที่สุดนักการเมืองและกลุ่มชาตินิยมกัมพูชาในยุคหลังได้หยิบตำนานนี้มาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อปลุกระดมความรู้สึกชาตินิยมสร้างความเกลียดชังต่อไทยและที่สำคัญคือเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาภายในประเทศของตนเอง
เช่นความยากจน การคอร์รัปชัน หรือการละเมิดสิทธิมนุษยชน ตำนานจึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง และใช้ได้ผลเสมอมา ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่ารูปปั้นพระโคพระแก้วจะเคยมีอยู่จริงหรือไม่ ก็อาจไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุด เพราะตำนานนี้ได้เผยให้เห็นถึงความจริงทางอารมณ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันคือภาพสะท้อนของความรู้สึกสูญเสีย ความเจ็บปวด และความสับสนของชาติที่เคยยิ่งใหญ่ ที่พยายามจะทำความเข้าใจกับความตกต่ำของตนเอง และสมบัติที่ถูกขโมยไปอย่างแท้จริงในตำนานนี้ อาจไม่ใช่คัมภีร์ที่อยู่ในท้องพระโค แต่คือความไว้วางใจระหว่างสองชาติเพื่อนบ้าน ตราบใดที่ตำนานนี้ยังคงถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อสร้างความเกลียดชัง แทนที่จะเป็นบทเรียนเพื่อทำความเข้าใจบาดแผลในอดีต ภูมิปัญญาที่สำคัญที่สุดที่ทั้งสองชาติได้สูญเสียไป ก็คือภูมิปัญญาที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันตินั่นเอง คุณคิดว่าตำนานสามารถสะท้อนความจริงทางประวัติศาสตร์ได้มากน้อยแค่ไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดึงสู่ปริศนาเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ